สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Prima Talk นะคะมีบริบทเปลี่ยนแปลงไปมากมายในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมวิถีชีวิตการกินอยู่นานับประการนะคะเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะต้องรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงนะคะทั้งตัวเราครอบครัวเราบุตรหลานของเรานะคะแล้วนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงที่พวกเราเนี่ยจะต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะและท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนี้นะคะเราจะพบเห็นค่ะความเป็นสังคมชนบทนะคะที่เปลี่ยนแปลงสู่สังคมเมืองมากขึ้นนะคะปัญหามลพิษนะคะจากในส่วนของภาคอุตสาหกรรมการจราจรนะคะปัญหาฝุ่นควันโดยเฉพาะ PM 2.5 นะคะรวมถึงอาหารการกินต่างๆต้องบอกว่าล้วนแต่นะคะทำให้เราเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นภูมิแพ้กันมากขึ้นหลายเท่าตัวในปัจจุบันและในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญค่ะเพื่อรับมือกับโรคภูมิแพ้ทั้งตัวเราเองบุตรหลานนะคะเพื่อให้คนที่เรารักนะคะลดการเจ็บป่วยแล้วก็บรรเทาอาการภูมิแพ้ที่แม้ต้องเจอนะคะเราก็จะสามารถดูแลตัวเองกันได้เบื้องต้นนะคะดิฉันสุทธิดา กาญจนา กันติกุลก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะคะและประเด็นสำคัญที่เราจะพูดคุยกันนะคะคงจะเป็นในเรื่องของเทคนิคค่ะในการรับมือกับโรคภูมิแพ้นะคะรู้สู้โรคกันนะคะดิฉันได้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะทุกคำถามที่ท่านอยากรู้วันนี้เรามีคำตอบนะคะเราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนะคะรวีรัตน์ศิชรังสีกุมารแพทย์โรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันโรงพยาบาลพระราม9นะคะเจ้าของเพจคุยกับหมอภูมิแพ้เด็กนะคะบายดร.ใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะดิฉันขอเรียกคุณหมอว่าคุณหมอใหม่นะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านภูมิแพ้ตัวจริงเลยค่ะต้องบอกว่าเกี่ยวกับประเด็นโรคภูมิแพ้มีความเข้มข้นมากนะคะในวันนี้ค่ะนะคะทั้งสถานการณ์อัตราการเป็นภูมิแพ้ที่ต้องบอกว่ากลายเป็นโรคสามัญประจำบ้านนะคะทุกบ้านเป็นเกือบหมดเลยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่แล้วก็เพิ่มขึ้นเนี่ยหลายเท่าตัวนะคะอีกทั้งค่า PM 2.5นะคะที่สูงมากในปัจจุบันนะคะหลายคนนะคะคงต้องการวิธีการเทคนิคนะคะเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลตัวเองให้พ้นจากอาการเจ็บป่วยที่สำคัญค่ะเพื่อคนที่เขารักทั้งในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะทั้งในส่วนของลูกหลานของเรานะคะนาทีนี้ต้องบอกว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักภูมิแพ้นะคะคุณหมอส่วนการเจ็บป่วยจากภูมิแพ้อย่างที่เราเห็นกันดีนะคะก็กระจายกันเกือบจะทุกบ้านเลยใครๆก็เรียกได้ว่าก็เป็นภูมิแพ้ถามว่าบ้านนี้เป็นไหมต่างคนต่างมาเอาง่ายๆก็คือปรึกษากันนะคะแบบว่าวันนี้บ้านเธอโอเคลูกเธอเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็ป่วยอะไรกันว่ากันไปนะคะทีนี้คุณหมอคะคุณหมอพอจะแนะนำวิธีการในการรับมือเมื่อลูกของเราเนี่ยเป็นภูมิแพ้ให้กับบรรดาคุณพ่อคุณแม่ได้รับมือกับโรคนี้ไหมคะการรับมือกับโรคภูมิแพ้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ดูว่าลูกเนี่ยเรามีอาการของโรคภูมิแพ้อะไรเช่นถ้าเป็นภูมิแพ้ทางเดินหายใจนะคะจมูกอักเสบจากภูมิแพ้คันจมูกจามคันจมูกน้ำมูกไหลนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ลูกทานยาแก้แพ้นะคะหรือใช้ยาพ่นจมูกที่เคยมีอยู่ที่บ้านนะคะเอามาใช้เพื่อบรรเทาอาการให้เขาได้เลยนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะของผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะให้ทานยาแก้แพ้นะคะที่มีนะคะหรือว่านะคะทายานะคะที่บรรเทาอาการผื่นที่เคยใช้แล้วได้ผลนะคะค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็อาจจะใช้ในเรื่องของโลชั่นลดการอักเสบนะคะที่ทาบริเวณผิวนะคะเพื่อบรรเทาอาการให้เขาเบื้องต้นก่อนได้แต่ถ้าสมมุติว่ามีอาการภูมิแพ้ที่เป็นค่อนข้างเยอะนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่ถ้าใครมีภูมิแพ้ทางเดินหายใจส่วนล่างก็คือเป็นโรคหืดหลอดลมตีบหายใจเหนื่อยนะคะอันนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเขาดูอาการมีอาการหายใจเหนื่อยเป็นเยอะนะคะหรือไอหนักมากเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะพาไปพบคุณหมอนะคะค่ะโอ้โหต้องบอกว่าหลายๆบ้านไม่อยากเจอก็ต้องเจอนะคะกับการดูแลในเรื่องของเมื่อลูกเราเป็นภูมิแพ้นะคะและนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆในเรื่องของการที่คุณพ่อคุณแม่นะคะจะดูแลบุตรหลานของเราเบื้องต้นนะคะมาถึงคำถามอีกคำถามนึงมีความกังวลใจแล้วค่ะว่าจริงๆถ้าลูกเราเนี่ยมีอาการภูมิแพ้อย่างหนึ่งนะคะคุณหมออาการนี้จะส่งผลให้เขาเหมือนกับมีอาการกลายพันธุ์เป็นภูมิแพ้ชนิดต่างๆอีกไหมคะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตามตำราของภูมิแพ้เลยนะคะเขาเรียกว่ามี atopic mask ก็คือว่าบางคนเนี่ยมีเรื่องของภูมิแพ้ตั้งแต่เป็นเบบีคือมีแพ้อาหารแล้วก็มีผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง
นะคะ ค่ะ เมื่อโตขึ้นเขามีความเสี่ยงที่จะเป็นภูมิแพ้ในกลุ่มของการที่มีหลอดลมตีบเป็นหลอดลมไวเป็นโรคหืดนะคะและเมื่อโตขึ้นต่อมาอีกเขาอาจจะมีอาการเรื่องของจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีการศึกษาว่าถ้าสมมุติว่าเราพบว่าเด็กคนไหนเนี่ยเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่วัยทารกนะคะเราก็ควรที่จะเฝ้าระวังเขานะคะให้เขาได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมเช่นถ้าเป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังรู้ว่าแพ้อาหารแพ้อะไรก็หลีกเลี่ยงเราก็ช่วยลดโอกาสในการที่เขามีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นโรคภูมิแพ้อื่นๆในอนาคตตามมาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนเนี่ยก็เป็นธรรมชาติของตัวโรคเขาอะค่ะที่จะต้องเป็นแต่ถ้าเรารู้สาเหตุที่ชัดเจนแล้วก็หลีกเลี่ยงให้เขาได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมเขาก็จะไม่ได้เป็นแบบอาการที่รุนแรงค่ะก็เรียกได้ว่าบรรเทาได้ป้องกันได้นั่นก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยก็ควรจะทำถูกไหมคะใช่ค่ะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็เป็นภูมิแพ้แค่อย่างเดียวก็มีนะคะไม่ได้จำเป็นว่าแต่ละคนจะต้องเป็นหลายๆอย่างแล้วก็เป็นมากขึ้นตามอายุประมาณนี้ค่ะค่ะทีนี้ต้องถามคุณหมอค่ะว่าแล้วโรคภูมิแพ้เนี่ยจะส่งผลต่อพัฒนาการของลูกน้อยหรือไม่คะเพราะต้องบอกว่าแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงแล้วก็เป็นอยู่ดีนะแล้วบางคนเนี่ยเป็นแล้วเป็นซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางอย่างเนี่ยต้องบอกเลยว่าแม้กระทั่งเราหลีกเลี่ยงอย่างดีที่สุดเนี่ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าจากสิ่งหนึ่งไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยลูกแพ้กี่ตัวอย่างไรบ้างซึ่งหลายๆคนนะคิดว่าเป็นความหนักใจของบรรดาผู้ปกครองอะค่ะเวลาที่ลูกเราเป็นภูมิแพ้บางคนเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าภูมิแพ้ทางจมูกบางคนก็มีภูมิแพ้ทางผิวหนังตรงนี้ค่ะเมื่อเขาต้องเจอภาวะแบบนี้ในช่วงที่เขาเป็นเด็กเนอะซึ่งเขาเปราะบางกว่าเขาจะโตเขาผ่านตรงนี้หลายรอบมีผลต่อพัฒนาการน้องไหมคะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นภูมิแพ้แบบเบาๆบอกๆกินยาแก้แพ้ไม่บ่อยนะคะกินแล้วดีขึ้นเลยก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากนะคะแต่ถ้าอาการภูมิแพ้นั้นเริ่มรบกวนชีวิตประจำวันของเขานะคะเช่นเขาเป็นจมูกอักเสบจากภูมิแพ้มันเป็นเยอะมากจนกระทั่งกลางคืนเนี่ยเขาหายใจไม่ออกเขาตื่นมาแบบหายใจคัดจมูกมากๆตื่นมาหลังเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่านะคะเขาเป็นโรคหืดนะคะตื่นมาหอบตอนตี 3ควบคุมอาการของโรคไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยกับทุกคืนนะคะเขาก็จะมีการพักผ่อนไม่เพียงพอนอนน้อยนะคะอันนี้ก็จะมีปัญหากับพัฒนาการของเขาแน่นอนนะคะหรือว่าถ้าเขาเป็นโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้แล้วมันเป็นเยอะมากจนกระทั่งเขามีภาวะแทรกซ้อนนะคะที่เรียกว่าภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจขณะหลับนะคะเวลาเขานอนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของภาวะที่เขาขาดออกซิเจนนะคะมันก็เลยจะทำให้เขาเนี่ยนอนหลับได้ไม่เพียงพอนะคะแล้วก็มันจะมีผลต่อเรื่องของสมองแล้วก็พัฒนาการของเขาอย่างแน่นอนถ้าเขามีภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจขณะหลับนะคะซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนอย่างหนึ่งนะคะในกรณีที่เด็กเป็นโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้แล้วมีอาการเป็นค่อนข้างเยอะนะคะก็อาจจะทำให้เขามีเรื่องของการขาดออกซิเจนในตอนกลางคืนช่วงที่นอนนะคะซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีผลต่อเรื่องของพัฒนาการแล้วก็เรื่องของพฤติกรรมเขาด้วยในเรื่องของสมาธิสั้นนะคะหรือว่าง่วงในช่วงตอนเรียนกลางวันก็จะเรียนไม่รู้เรื่องก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องของพัฒนาการรวมถึงพฤติกรรมแล้วก็เรื่องของผลการเรียนแน่นอนค่ะโอ้โหจริงๆก็ต้องบอกว่าภูมิแพ้เนี่ยเป็นโรคยอดฮิตซึ่งไม่มีใครอยากเจอนะคะแล้วก็เมื่อเจอเนี่ยสิ่งสำคัญเราควรจะต้องดูแลรักษาถ้าเป็นไปได้สูงสุดคือการป้องกันเพื่อไม่ให้เจอไม่ให้เป็นไม่ให้เจ็บป่วยนั่นเองนะคะทีนี้เมื่อกี้ได้ยินถึงเรื่องของภาวะในเรื่องของการนอนหลับผมต้องถามคุณหมอว่าแล้วบางทีการนอนกรนของเด็กๆเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เป็นโรคภูมิแพ้หรือเปล่าหรือว่าภูมิแพ้แบบนี้จะส่งผลให้เขาเป็นโรคนอนกรนมันคืออาการเดียวกันไหมแล้วก็ผิดปกติไหมคะตรงนี้ค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่มีเรื่องของภาวะการนอนกรนเนี่ยมันแสดงถึงการที่มีการอุดกั้นทางเดินหายใจของเรานะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นได้ตั้งแต่จมูกตันนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของเนื้อเยื่อในระบบทางเดินหายใจที่โตผิดปกติเช่นอะดีนอยด์ทอนซิลนะคะหรือว่ามีปัจจัยต่างๆนะคะที่ทำให้ตรงบริเวณทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยมีเรื่องของการอุดกั้นนะคะในโรคบางอย่างก็พบได้นะคะทีนี้เนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าสาเหตุของการนอนกรนที่พบบ่อยมากๆนะคะสำหรับเด็กที่เป็นภูมิแพ้ก็คือมีเรื่องของจมูกอักเสบจากภูมิแพ้นะคะแล้วก็มีภาวะเรื่องของการอุดกั้นทางเดินหายใจขณะหลับนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีอาการนะคะก็คือว่าหายใจเสียงดังไม่ใช่แค่เสียงดังธรรมดาเขามีอาการอื่นๆด้วยอาจจะมีการหยุดหายใจเฮือกเป็นพักๆนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอาจจะมีถึงขั้นปากเขียวมือเท้าเขียวซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะเห็นได้หายใจเนี่ยมีหน้าอกบุ๋มนะคะอันนี้เนี่ยแสดงถึงภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจแล้วเขาก็พยายามจะชดเชยนะคะด้วยการหายใจให้แรงขึ้นให้ดังขึ้นเพื่อให้อากาศเข้าไปได้ค่ะก็เรียกได้ว่าเริ่มจะบานปลายเหมือนกันนะถ้ามีอาการอย่างนี้อาจจะต้องรีบพบคุณหมอนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าอาการเป็นแบบดูก้ำกึ่งไม่ชัดเจนมากคุณหมอก็อาจจะให้แบบตรวจว่ามีภาวะนี้จริงไหมแล้วเป็นหรือเป็นรุนแรงแค่ไหนจะมีการทำสลิปเทสได้ประมาณนี้ค่ะโอ้โหนะคะทีนี้คุณหมอคะยุคิดว่าตอนนี้หลายๆท่านนะคะคงเริ่มจะอยากรู้แล้วค่ะว่าเมื่อเราดูแลตัวเองก็แล้วป้องกันอย่างดีที่สุดก็แล้วเมื่อบุตรหลานของเราได้รับการดูแลเป็นอย่างนี้แล้วก็บรรเทาอาการพาไปหาคุณหมอแล้วโอกาสในการที่เขาจะหายขาดจากภูมิแพ้เนี่ยเป็นไปได้ไหมคะค่ะจริงๆแล้วโรคภูมิแพ้เนี่ยมีแบบที่หายขาดเองตามธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องทำอะไรก็มีนะคะหรือว่ามีโอกาสหายขาดถ้าได้รับการรักษาดีๆหรือไม่หายขาดเลยก็มีเหมือนกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าแตกต่างกันยังไงนะคะค่ะในกรณีที่มีเรื่องของการแพ้อาหารตั้งแต่วัยทารกนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มอาหารท็อปไฟว์นะคะที่หายได้นะคะที่เจอบ่อยก็คืออย่างเช่นแพ้นมวัวแพ้ไข่แพ้ถั่วเหลืองนะคะในกรณีที่อาการเป็นไม่ได้เยอะไม่ได้รุนแรงนะคะแล้วก็เขาเนี่ยได้รับการดูแลอย่างถูกต้องหมายถึงว่าในช่วงวัยที่เขาทราบว่าแพ้เขาก็หลีกเลี่ยงนะคะก็จะทำให้เขาหายเองได้นะคะจริงๆอาจจะสั้นกว่านั้นในกรณีของอาการแพ้บางอย่างนะคะเช่นแพ้นมวัวแล้วมีอาการถ่ายเป็นเลือดนะคะมีอาการทางเดินอาหารอันนี้อย่างเดียวบางคนแค่ขวบเดียวก็หายแล้วนะคะค่ะหรือว่าบางคนมีอาการเป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังจากการแพ้นมวัวแพ้ไข่แพ้ถั่วเหลือง2-5 ขวบก็หายแพ้ได้นะคะดีจังเลยค่ะแต่ไม่ใช่ทุกคนขึ้นอยู่กับความรุนแรงด้วยอย่างเช่นบางคนเนี่ยมีเรื่องของการแพ้นมแล้วก็เจาะค่าการแพ้ specific IgE ของนมวัวนะคะออกมาเนี่ยสมมุติเขาได้ปกติค่าที่เป็นแพ้เป็นบวกเนี่ยมันมากกว่า 0.35 ถ้าเขาได้สักได้1อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอกาสที่จะหายแพ้ก็สูงแต่ถ้าเจาะออกมามากกว่า100ซึ่งหมอเคยเจอนะคะอันนี้คือแพ้รุนแรงบางทีมีโอกาสที่จะหายเองเนี่ยอาจจะไม่มีหรือมีได้ยากนะคะซึ่งเราก็ต้องติดตามต่อไปขึ้นอยู่กับร่างกายด้วยค่ะอันนี้ก็คือเรื่องของการแพ้แบบที่มีโอกาสหายได้การแพ้อาหารบางอย่างนะคะเช่นการแพ้พวกกลุ่มซีฟู้ดเปลือกแข็งกุ้งปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่หายนะคะแล้วก็อาจจะเริ่มมีอาการตั้งแต่ตอนเป็นเด็กโตหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ก็มีนะคะค่ะการแพ้บางอย่างถ้าสมมติได้การรับการรักษาอย่างถูกต้องและเหมาะสมโอกาสที่จะหายก็มีอย่างเช่นเด็กที่เป็นโรคหลอดลมไวนะคะตอนอายุน้อยกว่า5 ขวบถ้าได้รับการดูแลรักษาหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ที่เขาแพ้ได้รับการรักษาด้วยยานะคะที่ช่วยลดนะคะยาสูบที่ช่วยลดเรื่องของการอักเสบของหลอดลมและขยายหลอดลมอย่างเหมาะสมนะคะแล้วเขาก็ไม่มีอาการหอบนะคะโอกาสที่บางคนเนี่ยก่อน5 ขวบหายสนิทไม่หอบเลยก็มีค่ะแต่ก็จะมีส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นจนเป็นถึงผู้ใหญ่หรือบางคนถ้ารักษาดีๆเขาไม่หายก่อน5 ขวบแต่พอใกล้วัยรุ่นเมื่อได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมมีการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะคะแล้วปอดมีการเจริญเติบโตได้ดีในช่วงวัยรุ่นเขาก็หายนะคะค่ะและมีการรักษาที่ทำให้โรคภูมิแพ้แบบที่ไม่น่าจะหายเนี่ยกลับมาหายได้อย่างเช่นคนที่เป็นภูมิแพ้ไรฝุ่นตอนเป็นผู้ใหญ่นะคะแพ้มีอาการจมูกอักเสบภูมิแพ้จากไรฝุ่นคันจามคัดจมูกน้ำมูกไหลมาเป็นหลาย10 ปีแล้วแต่ได้รับการรักษาด้วยวัคซีนภูมิแพ้ไรฝุ่นค่ะกลุ่มนี้ก็สามารถหายได้เหมือนกันนะคะแต่ละโรคก็จะมีการหายไม่หายที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของโรคสิ่งที่แพ้แล้วก็ความรุนแรงในการแพ้ค่ะ
ก็ฟังแล้วก็สบายใจนะคะสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าเราจะต้องดูแลบุตรหลานนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละค่ะว่าทุกๆคนนะคะก็จะกลับไปดูแลแล้วก็สังเกตลูกหลานของตัวเองนะคะที่สำคัญเราป้องกันไว้ก่อนดีไหมคะใช่ค่ะทีนี้มาถึงประเด็นนั้นเข้มข้นในวันนี้นะคะคุณหมอคงต้องบอกว่าทุกวันนี้เนอะภาวะในสังคมเมืองที่เราเจอคงหนีไม่พ้นเรื่องของ PM นะคะปัจจุบันองค์การอนามัยโลกนะคะได้จัดให้ PM 2.5 นะคะเปรียบเสมือนสารก่อมะเร็งอย่างหนึ่งนะคะซึ่งหากเราหายใจในสภาพอากาศที่มีฝุ่นชนิดนี้อยู่เป็นจำนวนมากก็จะทำให้เกิดอันตรายแล้วก็โรคต่างๆตามมาโดยเฉพาะกับเด็กเล็กผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์รวมถึงผู้ที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคภูมิแพ้นะคะซึ่งแพร่หลายกันอย่างมากในปัจจุบันนะคะเพื่อที่เราจะรู้เท่าทันนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้นะคะอันนี้อาจจะต้องขอสอบถามคุณหมอตรงไปตรงมาเลยค่ะเพื่อให้หลายๆคนนะคะรู้จักทำความรู้จักแล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับ PM 2.5 ว่าคืออะไรคะคุณหมอค่ะ PM 2.5 เนี่ยนะคะ PM มันย่อมาจาก particulate matter ก็คือมันเป็นฝุ่นจิ๋วๆนะคะค่ะที่มีขนาดอนุภาค 2.5 ไมครอนนะคะซึ่งด้วยความที่มันเล็กมากเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าไปในร่างกายของเราเมื่อมันอยู่ในอากาศแล้วเราก็สูดเข้าไปนะคะนอกจากจะลงไปที่ทางเดินหายใจส่วนบนส่วนล่างนะคะก็คือเรื่องของหลอดลมแล้วลงไปที่ถุงลมปอดได้ด้วยนะคะก็เลยจะมีเรื่องของการทำให้เกิดอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของเราได้ค่ะแล้วระดับความหนาแน่นต้องเป็นแบบไหนคะที่จะส่งผลต่อสุขภาพของเราท่านๆคะจริงๆแล้วเนี่ยการกำหนดค่าที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยมันมีความแตกต่างกันในแต่ละประเทศนะคะอย่างของประเทศไทยเนี่ยกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเขาก็บอกว่าระดับที่มากกว่านะคะ50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะเป็นระดับที่เริ่มมีผลต่อสุขภาพนะคะแต่ในระดับที่มีผลต่อสุขภาพเลยเนี่ยก็คือเอามากกว่า90นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับคนไข้เด็กนะคะสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าเด็กเนี่ยตัวเล็กนะคะหายใจก็เร็วนะคะโอกาสที่จะได้รับเรื่องของพิษจาก PM 2.5 เนี่ยก็จะมีมากกว่าผู้ใหญ่เราก็จะขอยอมรับค่าที่น้อยกว่าหน่อยค่ะก็คือว่าถ้าเป็นเด็กปกติเนี่ยเขาก็บอกว่า50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็ถือว่าเป็นระดับที่มีผลต่อสุขภาพของเด็กแล้วแต่ถ้าเป็นเด็กกลุ่มเสี่ยงนะคะเช่นแบบมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคปอดเรื้อรังโรคทางเดินหายใจโรคหัวใจนะคะมีโรคประจำตัวที่ต้องระมัดระวังนะคะเขาก็ยอมรับค่า PM 2.5 ที่เริ่มมีผลต่อสุขภาพน้อยกว่านั้นคือเอาแค่37เท่านั้นเองนะคะสำหรับเด็กนะคะค่ะแล้ว PM 2.5 เนี้ยจริงๆแล้วส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราอย่างไรบ้างคะค่ะ PM 2.5 เนี่ยนอกจากการที่มันเข้าไปในร่างกายของเราลงไปถึงหลอดลมไปถึงปอดถึงถุงลมได้นะคะมันก็จะมีผลที่ทำให้เกิดอาการต่างๆของระบบทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นอาการภูมิแพ้ของเราที่มีการกำเริบนะคะทำให้เรามีอาการคันจมูกจามคัดจมูกน้ำมูกไหลแสบจมูกนะคะหรือว่ามีอาการคันตาระคายเคืองตาแสบตาได้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการที่มีหลอดลมอักเสบนะคะมีถุงลมโป่งพองได้และส่งผลถึงขั้นเป็นมะเร็งปอดได้ด้วยนะคะนอกจากนั้นเนี่ย PM 2.5 ด้วยความที่มันเล็กมากนะคะมันไปที่ถุงลมมันเข้าไปที่เส้นเลือดฝอยที่บริเวณถุงลมสามารถเข้าไปสู่กระแสเลือดได้ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีอันตรายต่อคนไข้ที่มีปัญหาโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดหัวใจนะคะเช่นอาจจะทำให้คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดหัวใจเนี่ยเกิดภาวะอันตรายร้ายแรงถึงแก่ชีวิตเช่นกล้ามเนื้อหัวใจตายนะคะได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้เกิดบ่อยแต่ว่ามีรายงานทางการแพทย์ว่า PM 2.5 ในระดับที่สูงก็ทำให้คนไข้ที่เป็นโรคเหล่านี้มีอาการกำเริบได้นะคะตอนแรกความเข้าใจแรกเราจะนึกว่า PM 2.5 เนี่ยส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยส่งผลในอีกหลากหลายระบบนะคะเพราะฝุ่นจิ๋วเนี่ยเข้าไปหลายส่วนเลยในอวัยวะภายในของเรานะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังทีนี้ค่ะคุณหมอคงจะต้องขอเทคนิคนะคะขอคำแนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะและการป้องกันอันตรายจาก PM 2.5 ค่ะใช่ค่ะได้เลยค่ะก็คือว่าตอนนี้เหมือนกับมาทบทวนกันนะคะเราก็คงอยู่กับ PM 2.5 กันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย
พอเริ่มมีปัญหาเยอะเราก็ต้องมารีวิวเรื่องของการปฏิบัติตัวกันนิดนึง ค่ะ นะคะค่ะถ้าเกิดว่าในช่วงที่ PM 2.5 มีค่าสูงเกินมาตรฐานนะคะ ค่ะ เป็นไปได้พยายามอย่าออกไปในพื้นที่นั้น อ่า ๆ ที่มีฝุ่นค่าสูงนะคะ ซึ่งเราควรจะเช็คนะคะค่าของ PM 2.5 นะคะจากนะคะเว็บไซต์ของกรมควบคุมมลพิษ ค่ะ หรือแอปพลิเคชัน ซึ่งเราก็คงทราบกันอยู่นะคะ ค่ะ ก่อนที่จะออกไปที่ไหนนะคะ ถ้าจำเป็นต้องไปจริงๆ ก็พยายามไปให้สั้นที่สุดนะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากนะคะ ค่ะ N95 ที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ถึงถ้าไม่มี N95 จริงๆ เรามีแต่หน้ากากแบบ surgical mask ธรรมดา แล้วก็อาจจะเอามาใส่ก็ยังดีกว่าไม่ใส่ ค่ะ ถ้าเกิดใส่ได้2ชั้นก็อาจจะกันได้มากกว่าใส่แค่ชั้นเดียว อ๋อค่ะ นะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะเรานะคะเวลาที่อยู่ในอาคารก็ควรจะเปิดเครื่องฟอกอากาศนะคะหลังจากที่เปิดเครื่องปรับอากาศ ค่ะ เพื่อช่วยลดค่า PM 2.5 ในบริเวณที่เราอยู่นะคะ ถ้าช่วงไหนมีค่า PM 2.5 สูงเกินมาตรฐาน ไม่ควรออกกำลังกายกลางแจ้งเพราะเราออกกำลังกายกลางแจ้งนอกจากจะรับฝุ่น PM ไปแล้ว เวลาเรามีอาการออกเอ็กซ์ไซส์ใช่ไหมคะ ค่ะ มันก็มีการหายใจเยอะ ใช่ค่ะใช่ หายใจเร็วแรง มันก็จะทำให้เราได้รับ เยอะ PM ขึ้นไปด้วย 2.5 เข้าไปเยอะเกิด ค่ะ อันตรายได้ โดยเฉพาะใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ อย่างที่คุณคิดบอก ถ้ามีโรคประจำตัวโรคปอดโรคหัวใจนะคะ หรือว่าใครที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ ค่ะ เด็กเล็กๆ ผู้สูงอายุ ก็มีโอกาสที่จะเกิดอันตรายจากฝุ่น PM 2.5 ได้เยอะด้วยนะคะ ต้องระวังตัวเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะช่วงนี้ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าโรคภูมิแพ้ก็จริงๆกับPM 2.5 เนี่ยจริงๆ ใกล้กันมากเลยตอนนี้พวกเราก็ภูมิแพ้ขึ้นเนอะ ใช่ วันไหน ค่ะ PM ขึ้นภูมิแพ้ขึ้นไปตามกันนะคะ เป็นตัวกระตุ้นอย่างมาก ใช่ เลย ค่ะใช่ค่ะค่ะโอเคค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะความรู้ความเข้าใจในการดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ครอบครัวในยามเจ็บป่วยนะคะจากภาวะที่เราเป็นภูมิแพ้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราได้รับคำแนะนำนะคะทุกคนสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะคะได้อย่างมีหลักการต่อไปนะคะที่สำคัญเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้นะคะปัญหาฝุ่นพิษเนี่ยยากที่จะหลีกเลี่ยงนะคะแต่ดิฉันเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งค่ะว่าวันนี้นะคะทุกความรู้ที่คุณหมอนะคะได้แนะนำให้กับพวกเราได้เข้าใจนะคะรวมไปถึงเทคนิคต่างๆจะทำให้เราเนี่ยสามารถเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อตัวเรานะคะเพื่อคนที่เรารักลดการเจ็บป่วยแล้วก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกตินะคะต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ได้ร่วมแบ่งปันความรู้แล้วก็เทคนิคต่างๆ เพื่อให้เราเนี่ยนำไปใช้ในเรื่องของการดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวต่อไปนะคะสุดท้ายนี้พริมาขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีรอยยิ้ม แล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ